วัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะพามาถักกระเป๋านะคะอุปกรณ์จะมีไหมพรม4 พายนะคะเข็มโครเชต์ใช้เบอร์ 5/0 หรือ 3.0 มม. ก็จะมีซิปนะคะความยาวตามต้องการกรรไกรแล้วก็เข็มสำหรับไหมพรมตัวมาร์กเกอร์สำหรับขั้นจุดแรกนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะทำห่วงเป็นแบบนี้นะคะเป็นห่วงที่เลื่อนได้นะคะเราจะเริ่มต้นถักโซ่ด้วยการถักความยาวตามต้องการเราจะถัก33โซ่นะคะเราก็จะเอาจากตัวซิปความยาวของซิปที่เราใช้เป็นหลักนะคะเราก็วัดดูนะคะเราจะเอาประมาณนี้นะคะซิปตัวนี้ความยาว 6.5 นิ้วนะคะเราก็ถักมาให้อย่าให้เกินขอบของซิปนะคะด้านท้ายกับด้านซิปอย่าให้เกินนะคะเดี๋ยวเราจะถักบนรอบนะคะเป็นก้นกระเป๋านะคะเริ่มต้นโซ่1 ครั้งถัก x ไปรอบโซ่นะคะถัก x ในหลักที่1 2ถัดจากเข็มนะคะของเราจะขึ้นโซ่33ใช่ไหมคะเราก็จะถักด้านละ33บนรอบไปนะคะเป็นลายง่ายๆนะคะ2 3 4 5นะคะตอนนี้เราถักมาได้32หลักนะคะหลักสุดท้ายก็ถักไปหลักที่33แล้วก็ถักย้อนกลับมานะคะ33ครั้งนะคะเส้นไหมอันนี้ถักทับไปด้วยเลยนะคะโดยจับให้แนบแบบนี้นะคะแล้วก็ถักหลักแรกมันจะอยู่หลักเดียวกับหลักสุดท้ายของแถวแรกนะคะด้านแรก2 3 4 5นะคะถักไปให้สุดนะคะตอนนี้เราถักมาถึงหลักที่31นะคะต่อไป33หลักเดียวกับหลักแรกนะคะแล้วถัก4กับหลักแรกที่ถอดห่วงออกเมื่อกี้นี้ถอดตัวมาร์กเกอร์ออกเมื่อกี้นี้สอดเข้าไปแล้วเกี่ยวเข้ามาแล้วผ่านในเข็มนะคะให้ทำแบบแถวที่1เนี่ยไปอีก2แถวนะคะหรือ3แถวแล้วแต่ต้องการนะคะก็เราก็ขึ้นโซ่1แล้วก็ถักในหลักแรกนะคะแบบนี้นะคะถัก x แล้วก็ทำมาร์กเกอร์ไว้นะคะเดี๋ยวหลงนะคะจะจบไม่ถูกหลักนะคะถ้าไม่ทำไว้หลักที่2 3 4 5นะคะทำวนไปให้ครบรอบนะคะตอนนี้เราถักมาทั้งหมด3แถวนะคะ1 2 3นะคะแถวถัดมานะคะเริ่มโซ่2เราจะเริ่มถักลายนะคะ1 2พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะให้ถักหลักเดียวกับหลักติดกับโซ่นะคะตรงนี้นะคะ
หลักแรกเกี่ยวขึ้นมาดึงสูงเท่าโซ่นะคะพันแล้วก็ทำต่ออีก2หลักเหมือนกันนะคะหลักถัดมาดึงขึ้นมานะคะหลักเท่ากันจับไว้พันหัวเข็มหลักถัดมานะคะพันแล้วก็เกี่ยวขึ้นมานะคะตัวนี้จะมี2 4 6 7นะ7ห่วงแล้วก็จับไว้นะคะพันหัวเข็มจับห่วงไว้แล้วเกี่ยวพันทั้งหมดนะคะเอามือนี้ช่วยดันนะคะแล้วก็ทำโซ่1ครั้งนะคะเราจะทำเช่นนี้ไปจนจบชิ้นงานนะคะจบแถวสลับด้วยการถัก x 1แถวนะคะสลับกันไปจนจบนะคะพันหัวเข็มแล้วก็ทำแบบนี้โดยการถักซ้ำกับโซ่หลักสุดท้ายที่เราทำไว้แล้วนะคะแทงลงไปหลักเดียวกันดึงห่วงขึ้นมานะคะความสูงเท่ากันครั้งที่2พันแล้วก็หลักถัดมาครั้งที่3สอดเข็มในหลักถัดมาพันหัวเข็มเกี่ยวแล้วดึงขึ้นนะคะ2 4 6 7ห่วงในเข็มพันหัวเข็มแล้วก็สอดพันทั้งหมดเกี่ยวพันทั้งหมดจับไว้นะคะได้แบบนี้แล้วก็โซ่1ทำซ้ำนะคะ1 2 3จับไว้แล้วเกี่ยวพันทั้งหมดโซ่1พันหัวเข็ม1หลักเดียวกันกับที่ถักแล้ว1 2 3นะคะ1 2 3เกี่ยวพันทั้งหมดโซ่1ทำไปจนจบแถวนะคะตอนนี้เราถักมาถึงลายสุดท้ายนะคะก็จะเหลือตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นหลัก C นะคะเราจะถักหลักนี้ด้วยนะคะเพื่องานจะได้ชิดไม่เป็นช่องว่างนะคะก็ถักไปตามปกติก่อน1ครั้ง2ครั้งครั้งที่3ครั้งสุดท้ายให้ถักตรงหลัก C นะคะหลักจบงานหลักจบแถวนะคะ3ครั้งแล้วก็รวบเกี่ยวผ่านทั้งหมดนะคะแล้วก็จบด้วยการถัก C บนหลักแรกนะคะอันนี้โซ่2ที่เราขึ้นไว้1 2จบบนหลักแรกนะคะตรงนี้ดึงตึงๆนะคะจะได้ไม่โบกมากจบแถวนี้นะคะต่อไปเราสลับด้วยการถัก x ทั้งแถวแล้วก็ถักลายแล้วก็ถัก x สลับไปเรื่อยๆจนได้ความสูงตามต้องการนะคะเริ่มถัก x นะคะโซ่1ถักลงในนี้นะคะในช่องว่าง
ใครจะเกี่ยวแบบนี้ก็ได้นะคะใครจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะทำเฉพาะช่วงด้านบนอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ทำด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เราจะทำลงไปในช่องนี้เลยมันง่ายดีนะคะเร็วดีนะคะ1แล้วก็ตรงนี้2 3 4 5 6 7 8นะคะทำไปให้ครบรอบอันนี้เขาจะต้องได้66หลักเท่ากับตอนเริ่มต้นนะคะหลักจะต้องเท่ากันของเราขึ้นต้นด้วยรอบวงเนี้ย66ตรงนี้ก็จะต้องเป็น66นะคะตรงนี้ก็มาร์กเกอร์ไว้นะคะทำต่อไปค่ะตอนนี้เราถักมาถึงหลักที่65นะคะแล้วก็66อันสุดท้ายจบงานถักซีกับหลักแรกนะคะดึงแน่นๆค่ะโซ่2ขึ้นลายเหมือนแถวนี้นะคะถักสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ1,000 ครั้งทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะลงหลักเดียวกับโซ่2นะคะครั้งที่1ครั้งที่2ในหลักถัดมา1,000แล้วก็ลงสอดลงไปในช่องที่3แล้วก็1,000เกี่ยว1,000ทั้งหมดโซ่1ทำซ้ำลงตรงนี้นะคะหลักเดิมที่เราลงแล้ว1 2 3ผ่านทั้งหมดโซ่1ทำซ้ำนะคะ1 2 3จับไว้เกี่ยวผ่านทั้งหมดโซ่1นะคะทำสลับกัน2แถวไปเรื่อยๆนะคะก็ตอนนี้เราถักมาได้ความสูงตามต้องการแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 ลายนะคะแล้วก็จะถัก x ไป2แถวนะคะแล้วเราก็จะเอาซิปมาทำแบบนี้นะคะกะขนาดให้พอดีแล้วก็เย็บติดไปแนวนี้นะคะใช้ได้สีชมพูนะคะหรือสีเดียวกับกระเป๋าเย็บรอบเลยนะคะค่ะงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะก็วิธีทำผู้นะคะก็เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะด้านในนะคะเย็บซิปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ลองทำกันได้นะคะก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ